สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์ A Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการกำหนดวิธีการและแนวทางที่เหมาะสมในการบริหารโครงการนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้โครงการประสบความสำเร็จนั่นเองก็คือทาร์ที่13นะครับ Determine appropriate project methodology method และ practice ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องมีการประเมินความต้องการความซับซ้อนและขนาดของโครงการนั่นเองนะครับคือ assess project needs complexity and magnitudeนะฮะเรื่องขนาดของมันก็ยกอย่างเช่นในโครงการก่อสร้างเนี่ยอาคารสำนักงานเนี่ยในเมืองใหญ่ๆนะครับเราก็ต้องมีการประเมินว่าเราต้องการโครงการอาจจะเริ่มจากการระบุจำนวนชั้นพื้นที่ใช้สอยและวัสดุก่อสร้างที่จำเป็นเพื่อให้สามารถจัดการงบประมาณและระยะเวลาได้อย่างเหมาะสมนะครับเนี่ยเราก็ต้องมีการประเมินความซับซ้อนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการแนะนำกลยุทธ์การดำเนินโครงการนะครับ recommend project execution strategy นะครับยกอย่างเช่นเรื่องการ contracting นะครับfinance นะเรื่องการเงินทำยังไงบ้างในส่วนนี้จะเป็นการแนะนำกลยุทธ์การดำเนินการโครงการ execute โครงการยังไงมีหลายแบบเช่นการเลือกวิธีการจัดหาผู้รับเหมาการจัดการทางการเงินเอาเงินจากไหนการวางแผนด้านการบริหารความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเรามีโครงการพัฒนาแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ใหม่ๆเราก็ต้องมีการเลือกใช้การพัฒนาซอฟต์แวร์แบบอาจายไหมอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีเพราะเป็นซอฟต์แวร์เนื่องจากสามารถปรับเปลี่ยนความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วและทำให้สามารถจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเป็นโครงการก่อสร้างอาจจะเป็น predictive นะครับก็คือการ recommend วิธีการ execute ส่วนที่3นะครับเราก็ต้องมีการแนะนำวิธีการบริหารโครงการนะครับ recommend a project methodology แล้วก็ approach จะเป็น predictive เป็น agile หรือ hybrid ผสมผสานกันได้เพราะวิธีการโครงการที่นิยมมีทั้ง predictive agile แล้วก็ hybrid ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างจริงนะครับสมมุติว่าในโครงการผลิตสินค้าใหม่ของบริษัทอุตสาหกรรมการเลือกใช้วิธี predictive อาจจะเหมาะสมเป็นโครงการผลิตใหม่เนื่องจากสามารถวางแผนกำหนดขั้นตอนผลิตล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนเห็นไหม predict ก็แปลว่าทำนายได้แต่สำหรับโครงการที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงเช่นการพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือการใช้อาจายจึงทำให้สามารถปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเรา recommend ตัวไหนนะครับพอเรา recommend ได้แล้วในส่วนที่4นะครับก็เป็นการใช้วิธีการที่อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นและเป็นระบบตลอดวงจรชีวิตโครงการนะครับหรือว่า use iterative นะครับวนซ้ำ incremental คือการเพิ่มขึ้นตลอดโครงการวงจร life cycle นะครับอาจจะมี lesson learn stakeholder engagement แล้วก็ list นะครับภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่าuse iterative and incremental practice throughout the project life cycle from lesson learned and stakeholder engage แล้วก็ risk นะครับการใช้วิธีการเพิ่มขึ้นเนี่ย incremental และเป็นระบบก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าวิธีไหนที่เหมาะสมแล้วก็จะปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องมีการกลับไปที่เคยทำมานะครับยกตัวอย่างเช่นในโครงการก่อสร้างสะพานการใช้ incremental หมายถึงการดำเนินก่อสร้างในส่วนต่างๆไปพร้อมกันแล้วการวางฐานรากในขณะที่กำลังประกอบโครงสร้างเหล็กเพื่อให้โครงสร้างเสร็จตามกำหนดและมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ใช้ increment ก็ได้ก็สรุปแล้วนะครับการกำหนดวิธีการและแนวทางที่เหมาะสมในการบริหารโครงการต้องพิจารณาจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความต้องการของโครงการความซับซ้อนขนาดของโครงการกลยุทธ์ในการ execute การดำเนินการที่เหมาะสมเพื่อให้โครงการสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปใหม่ๆของอาจารย์ A นะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ